สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับฟิล์ม just films ก็ฟิล์มไปเลยนะคะคลิปนี้นะคะฟิล์มจะมาแนะนำตัวนะคะว่าอีนี่คือใครนะคะแล้วมาอเมริกาได้ยังไงนะคะคลิปนี้มีคำตอบค่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะให้ทุกคนนะคะหยิบน้ำเย็นๆมาสักแก้วหนึ่งนะคะมาวางข้างๆนะคะเพราะว่าคลิปนี้นะคะจะยาวเป็นชั่วโมงเลยนะคะทุกคนล้อเล่นนะคะถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะเราไปดูกันเลยทุกคนก็ชื่อเล่นชื่อฟิล์มนะคะชื่อจริงชื่อทัศนีเพ็งอุ่นค่ะแต่ทุกคนที่นี่เรียกฟิล์มว่าทัศนีนะคะหรือว่าเรียกว่าแทสซี่หรือว่าเรียกว่าแทสนะคะก็แล้วแต่คนจะเรียกนะคะดูอินเตอร์เล็กน้อยนะคะแต่จริงคือมันเวลาเรียกฟิล์มมันก็งงสำหรับเขานะคะทุกคนจะชอบเรียกชื่อจริงซะมากกว่าเพราะเขาคิดว่ามันไพเราะมากกว่านะคะมาอเมริกาตอนปี 2017 ซึ่งตอนนั้นฟิล์มก็อายุ24 ปีนะคะตอนนี้อายุเท่าไหร่ก็ไปคำนวณเองละกันนะคะทุกคนตอนนั้นที่มานะคะก็มาโดยโครงการออแพร์นั่นเองนะคะเป็นโครงการพี่เลี้ยงเด็กในอเมริกานะคะซึ่งตอนนั้นมานะคะภาษาอังกฤษฟิล์มนะคะก็ไม่ดีเลยค่ะทุกคนตอนนั้นภาษาอังกฤษฟิล์มก็ระดับ3นะคะจากที่พี่เขาทดสอบฟิล์มนะคะแต่ฟิล์มคิดว่าระดับภาษาฟิล์มก็น่าจะต่ำกว่า3อาจจะเป็น2ด้วยซ้ำนะคะแม้ว่าฟิล์มจะจบที่มกรุงเทพสาขาอินเตอร์นะคะทุกคนได้เกียรตินิยมอันดับ2ด้วย Second Class Honors ทัศนีเพ็งอุ่นเป็นสาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกนะคะฟิล์มรู้สึกว่ามันไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษขนาดนั้นส่วนใหญ่จะเป็นภาษาคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็ทำงานเป็นโปรเจกต์ต่างๆนั่นเองฟิล์มก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ภาษาสักเท่าไหร่นะคะที่ได้เกียรตินิยมอันดับ2มาก็เพราะว่าผลงานนะคะไม่ใช่เป็นการพูดภาษาอังกฤษแต่อย่างใดนะคะตอนนั้นนะคะฟิล์มก็มีเพื่อนที่มหาลัยนะคะเป็นคนอเมริกันนะคะแล้วเขาเคยถามฟิล์มว่าเฮ้ยยูอยู่กับฉันเนี่ยมา2 ปี 3 ปีแล้วนะทำไมไม่พูดภาษาอังกฤษกับไอเลยอะเราก็เลยพูดไปว่าอ้าวแล้วยูอ่ะทำไมไม่พูดภาษาไทยกับเราล่ะนางก็เลยบอกว่าภาษาอังกฤษง่ายจะตายเราก็แบบภาษาไทยก็ง่ายจะตายแล้วนางก็บอกว่า A B C D E F G เราก็เลยบอกว่าก็ไก่ก็ไข่ก็ขุดก็ควายก็มีแบบเถียงกันบ้างเล็กน้อยนะคะคือฟิล์มก็แบบเราไม่ค่อยพูดกับเพื่อนฝรั่งเลยอะเราจะอยู่แต่กับคนไทยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ภาษาอังกฤษก็เพราะตรงนี้ด้วยแล้วไม่ได้มีความพยายามว่างั้นเถอะอย่าไปโทษเลยว่าคนไทยเยอะเราไม่มีความพยายามเองนั่นแหละหลังจากที่ฟิล์มนะคะเรียนจบมาฟิล์มก็สมัครงานไปที่นั้นที่นี้แล้วก็ย้ายงานไปนะคะแต่งานที่เริ่มทำให้ฟิล์มได้มาที่นี่นะคะก็คืองานผู้จัดการกองถ่ายนั่นเองนะคะฟิล์มเคยเป็นผู้จัดการกองถ่ายมาก่อนนะคะแล้วตอนนั้นก็คือรู้สึกว่าชอบงานนี้มากเพราะว่าได้ออกกองได้เจอดารานะคะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยชอบงานนี้มากแต่ก็มีความกดดันตรงที่ว่าฟิล์มก็ต้องถือเงินสดมากเกินไปนะคะแล้วทำให้ฟิล์มเครียดแต่ฟิล์มก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะออกจากงานนั้นโดยแบบเร็วขนาดนี้นะคะแต่สุดท้ายก็คือใครจะไปคิดว่าฟิล์มไม่ผ่านโปรค่ะทุกคนฟิล์มตกงานค่ะคือไม่เคยคิดเลยว่าในชีวิตเนี้ยเราจะตกงานเราจะไม่ผ่านโปรแล้วฟิล์มก็พยายามหางานใหม่นะคะเป็นเวลาเกือบปีแน่จากการที่ฟิล์มตกงานนะคะก็ทำให้ฟิล์มได้รู้ว่ามีโครงการออแพร์หรือว่าโครงการพี่เลี้ยงเด็กในอเมริกานะคะเพราะฟิล์มไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยแต่พี่ที่ทำงานนะคะเขาบอกว่าเขาเคยไปมาก่อนแล้วมันดีมากเพราะว่าได้ทั้งภาษาอังกฤษได้ทั้งเงินนะคะก็เลยรู้สึกว่าก็อยากลองไม่เคยที่อยากจะมาอเมริกาเลยเราเรียนจบมหาลัยอินเตอร์ตั้ง4 ปีแล้วคือภาษาอังกฤษแย่มากก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องลองสักตั้งแล้วเพราะเราได้ยินมาใช่ไหมคะว่าถ้าใครอยากพูดภาษาอังกฤษได้จะต้องไปอยู่ต่างประเทศอย่างน้อยสักปีหนึ่งมันจะพูดได้เองอัตโนมัติพี่ก็คิดว่ามันไม่น่าจะจริงแต่เอาจริงๆแล้วคือมันก็จริงทุกคนพอฟิล์มอยู่ประมาณแค่6 เดือนหรือเกือบปีเงี้ยฟังออกเขียนได้พูดได้เร็วขึ้นคือเป็นความรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติมากขึ้นถึงแม้ว่าภาษาอังกฤษฟิล์มนะคะอาจจะแบบไม่ได้ถูกหลักแกรมมา 100% สำเนียงไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะคะแต่ฟิล์มก็มีความรู้สึกว่าพึงพอใจในสิ่งที่ฟิล์มได้นะคะที่เราสามารถสื่อสารออกไปได้ไม่อายแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติอันนี้คือสิ่งที่ฟิล์มได้มานะคะก็คือดีใจมากๆเลยเหมือนเป็นเช็คลิสต์นะคะในชีวิตว่าเราอยากทำอะไรได้นะคะก็คือการอยากพูดภาษาอังกฤษได้นะคะก็คือตอนนี้ก็เช็คนะคะก็ได้แล้วอะไรอย่างนี้นะคะช่วงนั้นนะคะพอรู้ว่าอยากจะมาที่นี่นะคะก็ไม่มีเงินนะคะเพราะว่าตกงานที่ทำงานนะคะก็บอกว่าแล้วทำไมไม่กลับไปบ้านล่ะหรือว่าเขาคิดว่าเรายังขอเงินพ่อแม่อยู่นะคะฟิล์มมาขอเงินพ่อแม่จนถึงมหาลัยก็จริงแต่พอเราทำงานเองได้จบมหาลัยปุ๊บฟิล์มตั้งใจเลยว่าจะไม่เอาเงินพ่อแม่อีกแล้วนะคะ
ฟิล์มก็เลยไม่พึ่งพาใครเลยช่วงนั้นหลายๆคนก็ไม่รู้นะคะว่าฟิล์มมาลำบากมากช่วงนั้นฟิล์มใช้เงินได้แค่วันละ31 บาทเท่านั้นค่ะทุกคนเพราะฟิล์มมีเงินเก็บไม่ค่อยมากนะคะฟิล์มก็ซื้อข้าวนะคะเป็นถุง20 บาทนะคะแล้วก็มาหุงในไมโครเวฟนะคะกินกับไข่นั่นเองบางทีก็อาจจะมีผักบ้านนะคะแล้วก็มาใส่รวมกันในไมโครเวฟนะคะแล้วก็ตอนนั้นฟิล์มก็ไม่มีงานทำพยายามหางานนะคะก็ไม่ได้งานนะคะก็เลยว่าไปลงทะเบียนคนว่างงานนะคะก็ได้เงินมาบ้างบางส่วนฟิล์มน่าจะได้แค่1,000-2,000เองนะมั้งคะไม่ได้เยอะมากแต่ก็สามารถประทังชีวิตได้นะคะลำบากมากเลยทีเดียวฟิล์มก็ไม่เคยบอกครอบครัวของฟิล์มเลยนะคะหรือว่าบอกเพื่อนๆของฟิล์มเพราะฟิล์มรู้สึกว่าถ้าเราอยากจะดูแลใครสักคนน่ะเราจะต้องดูแลตัวเองให้ได้ก่อนถ้าเราดูแลตัวเองไม่ได้แล้วเราจะไปดูแลใครได้ล่ะคะอันนี้คือสิ่งที่ฟิล์มคิดนะแต่ว่าถ้ามันลำบากจริงๆอ่ะขอความช่วยเหลือมันก็ไม่ผิดแต่สำหรับฟิล์มช่วงนั้นอ่ะฟิล์มพยายามที่จะทำอะไรได้ด้วยตัวเองก่อนถ้าเราไม่ไหวจริงๆฟิล์มก็จะขอความช่วยเหลือแต่ตอนนั้นนะฟิล์มรู้สึกว่าชีวิตมันลงเหวมากๆเลยนะคะเพราะว่าจากที่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่ผ่านโปรก็รู้สึกแย่แล้วเพราะว่าเราไม่เก่งหรอเราไม่ดีหรอขนาดนั้นทำไมถึงไม่ผ่านโปรเป็นอะไรที่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะเกิดขึ้นในชีวิตเนี้ยค่ะแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วคติของฟิล์มก็คือทุกสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมักเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีเสมอมันก็เรื่องจริงนะคะถ้าฟิล์มผ่านโปรในวันนั้นฟิล์มก็คงไม่ได้มาในวันนี้นะคะแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ที่ทำงานนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ให้ฟิล์มผ่านก็ตามนะคะแต่ก็ทำให้ฟิล์มได้มามีชีวิตที่นี่นะคะในวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะแต่ฟิล์มก็ยังต้องหางานเสริมนะคะถึงแม้ว่าฟิล์มจะหางานหลักไม่ได้แต่ฟิล์มได้รู้จักกับแอปหนึ่งค่ะเป็นแอปพลิเคชันหางานซึ่งตอนนี้ฟิล์มไม่แน่ใจว่าเขายังมีอยู่หรือเปล่าเพราะฟิล์มไปเซิร์ชหาแล้วรู้สึกว่าเขาไม่ได้อัปเดตเลยมานานมากแล้วนะคะชื่อแอป Helster นะคะเป็นแอปที่หางานนะคะง่ายมากๆเลยก็คือเป็นแอปคล้ายๆเขาจะขึ้นงานมานะคะว่าอย่างเช่นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งอยากจะได้พนักงานมาทำแค่3 วันอะไรประมาณนี้ค่ะหรือว่าทำแค่วันเดียวอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยมีงานประจำก็มีแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานเหมือนเร่งด่วนแบบคนลาป่วยพรุ่งนี้กระทันหันอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากให้คนณตอนนั้นเลยนะคะเขาก็จะขึ้นลิสต์ไว้ให้ฟิล์มก็คลิกไปนะคะแล้วก็ถ้าเขาถูกใจโปรไฟล์เราหรือว่าเขาอยากได้คนนี้เขาก็จะคลิกรับเลยนะคะเป็นชีวิตที่ประมาณว่าหาเช้ากินค่ำนั่นเองนะคะฟิล์มก็ใช้แอปนั้นอยู่นานเลยนะคะก็คือใช้จนกว่าจะมาที่นี่เลยเพราะว่าเป็นแอปที่ดีแล้วก็จริงๆคือเป็นแอปที่ช่วยเหลือฟิล์มมาแบบจริงๆอ่ะฟิล์มต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะก็อยากให้มีแอปนี้ดีๆไว้นะคะแต่ฟิล์มก็ไม่แน่ใจว่ายังมีหรือเปล่าถ้าใครรู้นะคะก็ช่วยคอมเมนต์ใต้ล่างด้วยนะคะว่ายังมีแอปนี้อยู่หรือเปล่านะคะแล้วฟิล์มก็รู้สึกว่าเราจะทำยังไงถ้าเราอยากจะมาที่เนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้างนะคะฟิล์มก็ได้มาเจองานร้านอาหารนะคะเป็นร้านอาหารฝรั่งเศสแล้วก็สเปนนะคะเป็นงานสุดท้ายนะคะที่ฟิล์มทำก่อนที่ฟิล์มจะย้ายมาที่อเมริกานะคะแล้วฟิล์มไม่น่าเชื่อทุกคนเงินเดือน 20,000อะแล้วฟิล์มไม่รวมทิปไม่รวมค่าขายไวน์หรืออะไรต่างๆนะคะเดือนหนึ่งฟิล์มได้แบบค่อนข้างเยอะอะ25,000อย่างต่ำนะคะฟิล์มรู้สึกว่าว้าวคือแบบงานแค่เป็นพนักงานร้านอาหารนะได้เงินเยอะขนาดเนี้ยได้เงินเยอะกว่าเป็นผู้จัดการกองถ่ายอีกอะทุกคนแล้วก็ได้ภาษาด้วยอย่างน้อยอะขอให้ได้ฝึกภาษาก่อนที่ฟิล์มจะมาที่นี่นะคะแล้วฟิล์มก็ได้ภาษาจริงๆคืออาจจะแบบไม่ได้แบบเร็วมากขนาดนั้นนะคะแต่ฟิล์มมันได้ใช้ทุกวันศัพท์บางอย่างในร้านอาหารที่ฟิล์มไม่เคยรู้อย่างเงี้ยฟิล์มก็ได้รู้จากที่นี่นะคะแล้วฟิล์มก็ได้ประสบการณ์อะไรมากมายนะคะจากร้านอาหารที่ฟิล์มทำนะคะได้ทั้งภาษาอังกฤษได้ทั้งการทำงานกับเพื่อนร่วมงานได้ทำงานกับฝรั่งอีกต่างหากนะคะก็เลยได้เรียนรู้ความคิดแล้วก็ต่างๆนานาการรับมือต่างๆนะคะเป็นสิ่งที่ท้าทายมากนะคะเพราะว่าการทำงานกับเขาอ่ะจะค่อนข้างที่จะซีเรียสนะคะตรงเวลาแล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะคะแต่ทำให้ฟิล์มรู้สึกว่าเรามีความอดทนแล้วก็ตั้งใจมากแล้วฟิล์มผ่านมันมาได้ฟิล์มรู้สึกว่าฟิล์มก็ภูมิใจในตัวเองมากๆเลยนะคะฟิล์มก็รู้สึกว่าขอบคุณกับงานนี้มากๆเลยนะคะที่ทำให้ฟิล์มเป็นฟิล์มในวันนี้นะคะจริงๆช่วงนั้นฟิล์มก็สมัครโครงการออแพร์ไปแล้วแต่เราไม่มีเงินอ่ะค่าโครงการตอนนั้นของฟิล์มนะคะประมาณ 70,000ก็คือถ้ารวมทุกๆอย่างเลยนะตั้งใจว่าอย่างน้อย 75,000ประมาณนี้นะคะเพราะเขาบอกว่าถ้ามาที่เนี่ยได้อ่ะก็ต้องมีเงินติดตัวมาด้วยเพราะว่าแต่ก็ไม่ต้องมีเยอะขนาดนั้นมีสัก11,000หรอ11,000หรือ 5,000อะไรประมาณนี้คือมีไม่เยอะติดไว้แค่นิดนึงเพราะว่า
เรามายังไงเราก็ต้องมาทำงานก็ต้องได้เงินอยู่แล้วแต่กว่าจะได้เงินมันก็ตีไป 2-3 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนั้นนะคะที่ฟิล์มได้งานเป็นพนักงานร้านอาหารนะคะฟิล์มก็ต้องเก็บเงินไปด้วยนะคะซึ่งช่วงนั้นฟิล์มก็อยู่หอพักที่ราคาถูกมากทุกคนคือแบบกางแขนแค่นี้นี่คือห้องฟิล์มนะจริงๆมัน1,100เพราะว่าห้องฟิล์มมันติดกับหน้าต่างนะคะก็จ่ายเพิ่ม100นะคะแต่ถ้าเป็นห้องธรรมดาก็1,100คือห้องมันเล็กมากฟิล์มจะพยายามหารูปแล้วแปะไว้ให้ดูนะคะคือห้องมันเล็กมากๆเลยแต่ฟิล์มมีความสุขมากทุกวันนี้ฟิล์มคิดว่าถ้าฟิล์มไม่ได้อยู่ที่เนี่ยฟิล์มก็อยากกลับไปอยู่ที่เดิมนะเพราะฟิล์มรู้สึกว่ามันประหยัดก็จริงแต่มันมีความสุขมากถึงแม้จะเป็นห้องเล็กๆนะคะแต่ฟิล์มรักมากฟิล์มทุกวันนี้ฟิล์มก็ยังแบบไม่เสียใจเลยที่เคยอยู่ที่นั่นนะคะตอนนั้นก็ได้เงินเดือนอย่างน้อย 25,000 ใช่ไหมแล้วค่าห้องมันก็แค่1,000 กว่าแล้วก็ฟิล์มก็นั่งเรือมาทำงานนะทุกคนแล้วก็เวลากลับบ้านอย่างเงี้ยอาจจะนั่งมอเตอร์ไซค์บ้างนะคะหรือว่าตัวใหญ่ก็ติดรถมากับพี่ๆเขาอะไรเงี้ยนะคะนั่งใต้ดินรถใต้ดินนะคะแต่ก็คือรวมๆแล้วเดือนหนึ่งฟิล์มก็เก็บเงินได้เยอะเลยอะทุกคนค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเงี้ยข้าวมันก็ฟรีอยู่แล้วเพราะว่ากินที่ร้านอาหารอะไรเงี้ยนะคะก็เลยรู้สึกว่าฟิล์มเก็บเงินได้เร็วมากแล้วพี่ที่ออแพรนะคะเขาก็แบบพยายามโทรจี้เรานะคะว่าเฮ้ยสมัครหรือยังทำหรือยังแล้วเขาเคยดูถูกฟิล์มไว้ด้วยนะคะว่าภาษาอังกฤษก็ไม่ดีเลี้ยงเด็กเล็กก็ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยจะมีโฮสที่ไหนมาดูเราล่ะคือเป็นคำที่ผลักดันฟิล์มมากๆให้แบบพยายามขึ้นไปอีกนะคะอันนี้ฟิล์มก็ไม่ได้โกรธนะคะที่เขาว่าฟิล์มไว้อย่างนั้นนะคะอาจจะมีเครื่องบ้างแหละแต่ตอนนั้นน่ะแต่ตอนนี้ฟิล์มมาคิดดูแล้วว่าถ้าพี่เขาไม่พูดแบบนั้นกับฟิล์มฟิล์มก็คงไม่ผลักตัวเองให้มาที่นี่ได้จนถึงทุกวันนี้นะคะแล้วฟิล์มก็เลยเร่งพยายามถ่ายวิดีโอแนะนำตัวออแพรอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เก็บเงินแน่นอนเลยเรื่องเงินนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากถ้าไม่มีเงินก็คือมาไม่ได้นะคะแล้วก็พยายามสัมภาษณ์นะคะกับโฮสต์นะคะถึงแม้ว่าเราจะพร้อมทุกอย่างแหละแต่ถ้าโฮสต์ไม่เอาเราอย่างเงี้ยเราก็มาไม่ได้ใช่ไหมคะก็ต้องขอบคุณโฮสต์ของฟิล์มมากๆเลยนะคะที่เลือกให้ฟิล์มมาอยู่ที่นี่นะคะคือถ้าทุกคนอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเป็นออแพรนะคะก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะคะฟิล์มจะทำคลิปแยกไว้ให้อีกทีนะคะหลังจากที่ฟิล์มได้มาอเมริกานะคะฟิล์มก็แพลนไว้นะคะว่าจริงๆแล้วฟิล์มอยากจะอยู่สัก2 ปีนั่นแหละค่ะก็คือตามลิมิตของโครงการเลยนะคะเพราะฟิล์มก็อยากได้เงินแล้วในระหว่างที่หาเงินน่ะฟิล์มก็อยากได้ภาษาเพื่อจะเอาภาษาอังกฤษนั้นน่ะไปสมัครทุนการศึกษาไปไต้หวันในปีหนึ่งนะคะคือฟิล์มแพลนว่าหลังจากฟิล์มทำโครงการออแพรเนี้ยจบ2 ปีฟิล์มจะกระโดดไปอยู่ที่ไต้หวันนะคะคืออยากจะไปอยู่ไต้หวันมากคือชอบภาษาจีนนะคะแต่ก็คือก่อนที่จะได้ไปจีนน่ะฟิล์มเคยสมัครชิงทุนไว้นะคะแต่ฟิล์มก็เป็นความเหมือนโชคดีหรือโชคร้ายนะคะเพราะว่าโครงการนั้นนะคะมันปิดรับสมัครเร็วเกินกว่ากำหนดค่ะทุกคนฟิล์มก็แบบทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะก็เลยไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ลองเลยนะคะก็มีความเสียใจเล็กน้อยนะคะหลังจากที่ฟิล์มนะคะทำงานอยู่ที่รัฐนิวเจอร์ซีย์นะคะเป็นเวลา1 ปีนะคะฟิล์มก็ย้ายมาที่รัฐโคโลราโดนะคะฟิล์มก็ได้เจอกับสามีของฟิล์มนั่นเองนะคะแล้วก็ทำให้เราทั้ง2 คนนะคะได้แต่งงานกันนะคะแต่สุดท้ายนะคะก็ได้เป็นแฟนฝรั่งค่ะทุกคนก็คิดยังไงก็ได้อย่างนั้นจริงๆนะคะก็ตอนนี้นะคะฟิล์มก็อยู่ที่อเมริกานะคะมาได้4 ปีกว่าแล้วนะคะใช่ไหมก็ฟิล์มก็อยู่อเมริกานะคะมาได้4 ปีกว่าแล้วนะคะปีนี้เดือนตุลาคมฟิล์มก็จะอยู่เป็น5 ปีแล้วค่ะทุกคนฟิล์มจะอยู่ที่นี่5 ปีแล้วนะคะแล้วฟิล์มก็ได้กลับไทยไปนะคะตอนฟิล์มอยู่นี่ประมาณ2 ปีนะคะแล้วก็กลับไปไทยช่วงที่โควิดกำลังระบาดใหม่ๆเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ได้กลับไปไทย2 ปีแล้วก็มีความคิดถึงมากเลยนะคะแต่ฟิล์มก็รู้สึกว่าอาจจะได้กลับปีหน้านะคะปีนี้คงไม่ได้กลับอีกแล้วนะคะเพราะในเรื่องของโควิดแล้วก็กฎต่างๆนะคะฟิล์มอยากจะกลับไปแล้วก็อยากจะพาแฟนนะคะไปทัวร์ประเทศไทยนะคะแบบว่าเป็นไม่มีโควิดเพราะจะได้แบบเที่ยวให้กระหน่ำสนุกสนานทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยนะคะคือฟิล์มจะรอวันนั้นนะคะคิดถึงทุกคนนะเพื่อนรักทั้งหลายพ่อแม่ครอบครัวก็รักคิดถึงทุกคนนะคะถ้าใครดูจนถึงช่วงนี้นะคะก็ขอให้พี่มีโมจิรูปนี้นะคะไว้ใต้คอมเมนต์นะคะทุกคนถึงช่วงนี้นะคะทุกคนก็น่าจะรู้จักฟิล์มมากขึ้นนะคะไม่รู้ว่าทุกคนอยากจะรู้จักหรือเปล่าแต่ก็
Nice to meet you นะคะ แต่ถ้าทุกคนอยากให้ฟิล์มพูดถึงเรื่องอะไรเพิ่มเติมนะคะหรืออยากให้ฟิล์มทำคลิปอะไรแยกนะคะก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe และไลค์ให้ฟิล์มด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะที่อยู่กันมาจนถึงช่วงนี้นะคะแล้วก็ติดตามฟิล์มนะคะก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ฟิล์มนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้บ๊ายบาย